ครับทุกคนเรามาดูกันนะครับเมื่อคืนพายุเข้านะครับหวีกล้วยน้ำว้าไอศครีมด่างนะครับหักลงมาเรียบร้อยนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่กล้วยเริ่มแก่ขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ก็คือตัวที่อยู่ในคลิปนะครับที่ผมลงนะครับผมตอนนี้หักมาแล้วนะครับผมอาจจะปล่อยไว้ก่อนนะครับแบบนี้ก่อนนะครับให้น้องแก่กว่านี้อีกนิดนึงสักประมาณ 2-3 วันนะครับถ้ามีอาการเฉามากเดี๋ยวผมก็จะตัดเลยนะครับเสียดายมากเลยนะครับผมเมื่อคืนลมแรงมากนะครับโอเคนะครับพามาดูกันนะครับผม